เขต VIP พบเจ้าหน้าที่รักษาปลอดภัยเสียชีวิต2 นายแหวนอย่าเพิ่งบุกกำลังเสริมกำลังไม่ถึง5 นาทีอีก5 นาทีเหยื่อรายต่อไปคงไม่เหลือแม้แต่กระดูกบ้าเอ้ยศูนย์ยกเลิกกำลังเสริมเธอกำลังมุ่งหน้าไปที่ประตูหลังปิดล้อมทางออกเดี๋ยวนี้มาทำอะไรที่นี่คนเดียวมันอันตรายนะอันตรายสำหรับใครกันแน่คะ It's happening แล้วเจอกันคุณนักสืบลูน่าจำชื่อฉันไว้วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานไม่เหมือนวันนี้ ยับปะดับปะดูยับปะดับปะดูสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับทำไมผมต้องท่องอะไรก็ไม่รู้นะครับก่อนเริ่มรายการนั่นก็เพราะว่า YouTube นะครับเขาไม่ชอบอะไรที่เป็นแพทเทิร์นแบบเดิมๆการกล่าวนำแบบเดิมๆแพทเทิร์นเดิมๆตัดต่อเดิมๆนะครับก็อาจจะถูกหาว่าเป็น repetitive หรือ inauthentic นะครับแล้วก็อาจถูกปิดสร้างรายได้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้ AI เพื่อสร้างคอนเทนต์และเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ก็ควรคำนึงถึงจุดนี้ให้ดีเลยนะครับหนึ่งในคอนเทนต์ที่จะทำด้วย AI แล้วไม่ซ้ำกันนะครับก็คือการสร้างหนัง AI นะครับหนังที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยคำว่าซ้ำกันนี่ผมหมายความรวมถึงซ้ำกันในช่องเราด้วยนะครับอย่างเช่นว่าเราทำแมวปล่อยมุกตลกลิงพูดปล่อยมุกตลกลุงปล่อยมุกตลกแล้วเราก็ทำซ้ำๆแบบนี้นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่ง YouTube อาจจะมองว่านี่เป็นคอนเทนต์ที่ repetitive ซึ่งปัจจุบันถูกเรียกว่า inauthentic นะครับและอาจถูกปิดสร้างรายได้แต่การสร้างหนัง AI นะครับก็จะต้องใช้ความพยายามกว่ามากและโอกาสที่จะซ้ำกันกับช่องอื่นนั้นเป็นไปได้น้อยมากครับและการจะซ้ำกันในช่องของเราเองก็ยิ่งเป็นไปได้น้อยอีกเช่นกันครับเพราะหนังก็จะมีความเป็นไดนามิกมีเรื่องนะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆเมื่อพูดจนถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆก็คงจะเห็นความสำคัญของการที่เราต้องยกระดับคอนเทนต์ของเราขึ้นมานะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่เจมใหม่ของเรานะครับซึ่งเจมนี้ผมก็ได้ทำขึ้นมาเพื่อช่วยให้การสร้างหนังนะครับ AI เนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเราก็ยังต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำคือเป็นเหมือนกับผู้กำกับนะครับเจมนี้ผมตั้งชื่อว่า Movie Box X นะครับสำหรับพร้อมเจม Movie Box X นี้ผมได้ใส่ไว้ในลิงก์ใน description แล้วนะครับเพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาได้เลยจากนั้นก็ไปสร้างเจมนะครับสำหรับการสร้างเจมผมก็แนบลิงก์อยู่ใน description แล้วครับก็จะนำไปสู่คลิปที่สอนวิธีการสร้างเจมเช่นกันเอาละครับเมื่อเพื่อนๆได้เจมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับเริ่มจากการที่เราอัปโหลดรูปภาพนะครับลงไปใน Movie Box Xซึ่งรูปภาพนะครับเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับผมก็จะเตรียมแค่พระเอกนะครับซึ่งเป็นนักสืบในเรื่องนะครับแล้วก็นางเอกซึ่งเป็นแวมไพร์สาวนะก็มีแค่2รูปนี้ก่อนนะครับซึ่งระบบ Movie Box นี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเขียนเรื่องก่อนนะครับแค่มีรูปแล้วก็มีเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับคร่าวๆ 2-3 บรรทัดนะครับส่งไปแค่นี้นะครับระบบก็จะทำการรันเนื้อเรื่องให้เรานะครับนี่ครับออกมาแล้วครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะพูดมาเป็นภาษาอังกฤษก่อนเราก็บอกว่าช่วยทำให้เป็นภาษาไทยนี่ครับเขาก็จะมีเมนูมาให้เรานะครับเพื่อให้เราเลือกนะครับการตั้งค่าของการสร้างหนังนะครับมีทั้งบทพูดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับความระดับความรุนแรงแสงสีนะครับแล้วก็เสียงนะครับเราก็กรอกไปตามนี้เลยครับผมก็จะเลือกนะครับฉากซีนนะครับก็คือซีนละ10 วินาทีเพราะว่าผมจะไปใช้กรอกนะครับแล้วก็บทสนทนานะครับผมแนะนำเอาเป็นบทสนทนาน้อยนะครับก็คือน้อยกว่า 30% แล้วก็สไตล์เรื่องตรงนี้คือระทึกขวัญสืบสวนสอบสวนไซไฟ
แล้วก็ระดับความรุนแรงนะต่ำนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เฉดสีนะครับคือ teal orange investigate นะครับซึ่งเสียงก็จะเอาเป็นแบบมีเสียงในฉากเท่านั้นนะครับไม่มีมิวสิกตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสไตล์ของหนังที่เพื่อนๆต้องการทำนะครับเอาละครับต่อไปก็คือเนื้อเรื่องย่อๆนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะนี่นะครับผมก็พอดีมีเรื่องอยู่แล้วอันนี้ผมจะแสดงให้ดูนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะแค่มีเนี่ยนะครับ3บรรทัดเนี่ยแวนส์นักสืบคดีฆาตกรรมคนถูกดูดเลือดจนแห้งตอนกลางคืนส่วนมากเกิดสถานที่กลางคืนเขาก็ตามไปสืบจนถึงคลับแห่งหนึ่งพบลูน่าสาวน้อยแต่เธอกลายร่างเป็นเทียมัดราชินีแห่งปีศาจอันนี้นะครับผมมีแค่รูป2รูปนะแล้วก็มีเนื้อเรื่องแล้วก็กรอกตามนี้นะครับเมื่อส่งไปเขาก็จะระบุออกมาเป็นข้อมูลแบบนี้นะครับว่าเขาจะมีตัวละครเป็นแบบไหนนะครับโครงสร้างอารมณ์เป็นยังไงเราก็ถ้าเกิดเราต้องการตามนี้นะครับเราก็กดยืนยันนะครับเขาก็จะสร้างฉากที่1มาให้ครับก็ออกมาเป็นซีนแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับซีน1มาแล้วเขาก็จะบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยครับนักสืบไปเจอเหยื่อนะเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรสีเป็นยังไงคำบทพูดเป็นยังไงนะครับเอาละครับเราก็จะ Copy ทั้งหมดนี้ไปนะครับผมจะ Copy ไปไว้ในโน้ตก่อนนะครับเอาละครับลองสังเกตดูที่ใต้พร้อมเรานะครับจะมีตัวเลือกนะครับสำหรับฉากต่อไปนะเนี่ยเขาจะบอกเลยนะคุณอยากจะเลือกแบบไหน1 2 3 4 5นะครับแว้นใช้เครื่องมือสแกนนะครับแว้นมองขึ้นไปบนตึกสูงเจออะไรบางอย่างเนี่ยหรือเราจะเลือกเองก็ได้นะครับเราจะพิมพ์ลงไปเองว่าต้องการฉากต่อไปแบบไหนแต่ตอนนี้เราจะไปเจนฉากแรกของเราก่อนนะครับก็คือผมจะ Copy พร้อมทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับจากนั้นก็ไปที่กรอกเลยครับแล้วก็ผมจะวางพร้อมลงไปก่อนนะครับก็ตรงนี้ผมจะทำให้เป็นแนวตั้งก็เป็น9:16นะครับแล้วก็เลือกรูปภาพมาครับรูปภาพที่จะเลือกก็เป็น contact sheet แบบนี้นะครับของพระเอกของเราแวนส์นะครับเอาละครับเมื่อวางรูปไปแล้วก็ไปหานะครับในพร้อมเรานะครับที่พูดถึงแวนส์นะครับนี่แวนส์เราก็ add image 1ไปเลยครับแล้วก็กด gen เลยนะครับไม่มีเหลือเลยสักหยดเป็นไปได้ยังไงเอาละครับได้คลิปแรกแล้วแต่ว่าตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนกับผู้กำกับนะครับอย่างผมไม่ชอบเนี่ยนะเป็นโครงกระดูกเลยแบบนี้ผมก็จะต้องมาเปลี่ยนแปลงพร้อมนะครับก็คือแก้พร้อมนะให้มันเป็นอย่างที่เราคิดนะครับอย่างตรงนี้นะครับผมก็อยากจะแก้ตรงนี้นะเป็นผิวหนังแห้งติดกระดูกแต่ไม่เห็นกระดูกเอาละครับผมก็จะกดเจนไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแก้ได้ไหมไม่มีเลยสักหยดเป็นไปได้ยังไงลองนี่เอาละครับผมได้ภาพที่ต้องการแล้วแต่ผมยังไม่ชอบเสียงนะผมก็จะเอาเสียงที่ผมชอบมาแมทกันนะครับไม่มีเหลือเลยสักหยดเป็นไปได้ยังไงวิธีการก็คือนะครับการเอาคลิปที่เราต้องการเข้ามานะครับทั้งภาพและเสียงจากนั้นนะครับก็แยกเสียงออกจากคลิปที่เราต้องการนะครับโดยปิดเสียงตัวคลิปที่เป็นภาพแสดงนะครับแต่คลิปที่เราต้องการเสียงเราก็แยกเสียงออกมานะครับจากนั้นก็นำไปแมทกับคลิปที่เป็นวิดีโอนะครับที่เราปิดเสียงไว้ก็แมทภาพให้ตรงกับเสียงนะครับเป็นอันเรียบร้อยครับไม่มีเหลือเลยสักหยดเป็นไปได้ยังไงเอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเรื่องอยู่แล้วนะครับหรือว่าได้ทำละครไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วอยากจะใช้เครื่องมือนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการที่จะทำเรื่องต่อไปเลยครับอย่างในกรณีนี้ผมก็จะมีเรื่องที่ผมทำไปแล้วนะครับผมจะใช้ฟอร์แมตแบบนี้นะครับก็คือระบุชื่อตัวละครรูปหนึ่งนะครับแว้นรูปหนึ่งลูน่ารูป2เชียร์แมทแปลงก็คือลูน่าที่แปลงร่างรูป3รูป4แล้ววากุสรูป4นะครับก็คือเป็นรูปตัวละครที่เราได้สร้างไปแล้วตอนก่อนๆนะครับ
แล้วผมก็จะใส่เรื่องราวจากตอนก่อนนะครับ ก็คือใส่ลงไปเลยว่าแว้นเป็นนักสืบคดีฆาตกรรม คนถูกดูดเลือดจนแห้งตอนกลางคืนส่วนมากใกล้กลางคืนนะครับ แล้วก็สืบไปจนถึงคลับแห่งหนึ่งจนไปเจอสาวชุดดำเธอกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะครับปีศาจแล้วก็ไปเจอกับแว้นเจ้าแวมไพร์นะครับที่จะมาแย่งชิงเกล็ดโลหะประหลาดนะครับก็เขียนไปทั้งหมดนี้เลยครับแล้วก็เขียนในวงเล็บว่าเรื่องของฉันดำเนินมาถึงตอนนี้เตรียมการสร้างเรื่องต่อจากนี้นี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ฟอร์แมตเดียวกันเพื่อที่จะอัปโหลดเรื่องของเพื่อนๆที่ทำค้างไว้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปในเจมนะครับผมก็จะ Copy ไปนะครับแล้วนำไปใส่ไว้ในเจม Movie Box ของเรานะครับจากนั้นนะครับเราก็อัปโหลดรูปภาพของตัวละครที่เราได้วางเอาไว้ตอนแรกนะครับแวนส์รูปหนึ่งผมก็เลือกรูปนักสืบนะครับแล้วก็รูปภาพของลูน่าซึ่งเป็นหญิงสาวใส่ชุดสีดำนะครับเราก็อัปโหลดรูปภาพเรียงตามหมายเลขไปเลยนะครับที่เราได้ใส่ไว้ในพร้อมของเราตอนแรกนะครับจากนั้นก็กรอกตามที่เมนูนำเสนอมานะครับเหมือนอย่างตอนแรกนะครับเราก็จะได้เนื้อเรื่องนะครับที่เขาจะถามมาว่าจะให้เนี่ยทำต่อไปเรื่องต่อไปเป็นยังไงเป็นช้อยแบบนี้นะครับหรือเราจะระบุเรื่องที่เราต้องการเองนะครับไม่เอาตามช้อยนี้ก็ได้ครับผมก็จะระบุเรื่องที่ผมต้องการนะครับว่าเป็นกำลังเสริมตำรวจสวาทอาวุธครบมือวิ่งเข้ามายังแวนส์นะครับข้างหลังแวนส์แล้วก็มีเลเซอร์เนี่ยสีแดงจี้ไปที่ตัวของวากัสเห็นไหมครับเขาก็ดำเนินเรื่องต่อมาเลยนะครับเป็นเรื่องที่ต่อจากที่เราต้องการเลยนะครับก็มีตัวละครมีบทละครเรียบร้อยนะครับมี AI Image พร้อมมี Shot Composition มี Dialog มีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมก็จะ Copy ทุกอย่างนี้เลยนะครับไปจนถึง Sound Design นี้เลยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยไปไว้ที่โน้ตนะครับจากนั้นก็ Copy ทั้งหมดนี้นะครับไปที่ Grok เลยครับสำหรับหน้าที่ผู้กำกับของเรานะครับอย่างเช่นคำพูดนี้ผมไม่ต้องการให้พูดนะครับผมก็ลบทิ้งไปนะครับจากนั้นผมก็ไปเจนใน Grok ครับวิธีการก็เหมือนกับตอนแรกนะครับก็คือไปหาชื่อของตัวละครแล้วก็แอดรูปภาพลงไปนะครับเอาละครับผมก็จะเจนมาประมาณสัก 3-4 คลิปนะครับเพื่อมาเลือกกันนะครับว่าเราต้องการคลิปวิดีโอแบบไหนแล้วก็ซาวด์แบบไหนนะครับเอามาแมทกันได้นะครับหน้าที่ของผู้กำกับ AI ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมกล้องในพร้อมนะครับหรือว่าจะต้องตัดเสียงเพิ่มเสียงหรือตัดต่อบทพูดระหว่างตัวละครซึ่งอาจจะพูดสลับกันไปสลับกันมาก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องทำนะครับและนี่ก็คือความอุตสาหะวิริยะนะครับของ AI Creator ยุคใหม่ที่เราจะต้องทำนะครับเพื่อให้ YouTube ยอมรับในคุณภาพของวิดีโอคลิปเราครับสำหรับตัวอย่างคลิปที่ตัดต่อเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับซึ่งผมใส่ไว้ในลิงก์ใน description อีกเช่นกันนะครับซึ่งจะนำไปสู่เพลย์ลิสต์นะครับบันทึกรักราชินีแวมไพร์เนาะจะเป็นเพลย์ลิสต์นะครับซึ่งผมจะทำมาเพิ่มเป็นตอนๆไปนะครับถ้าหากมีเวลานะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ Legend Whisker มีโอกาสนำเทคนิคดีๆอย่างนี้มานำเสนอในโอกาสต่อๆไปและหากเพื่อนๆทำคลิปออกมาแล้วเป็นอย่างไรอย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับตามหาแล้วก็เธอขึ้นไปชั้น VIP